สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำแกงยอดฟักทองใส่เห็ดฟางกันนะคะตามไปดูเลยค่ะนี่คือเห็ดฟางที่เราหั่นไว้แล้วก็ยอดฟักทองนะคะน้ำพริกก็จะมีกระเทียมค่ะพริกหนุ่มค่ะกะปิค่ะปลาร้าค่ะโขลกให้เข้ากันเลยค่ะเราก็ตั้งหม้อเอาเครื่องแกงไปใส่นะคะใส่ผงชูกับผงปรุงรสค่ะ2อย่างค่ะนำเห็ดไปต้มให้สุกนะคะหลังจากนั้นก็เอายอดฟักทองลงต้มค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนน่าทานไหมคะลองไปทำทานดูนะคะง่ายมากๆเลยค่ะ